ดูใบซะก่อนโอ้โหต้นนี้กับต้นนั้นต้นข้างบนน่ะโอ้เกือบได้หาล่างก่อนโอ้เป็นเง่าเลยว่ะยาวมากมีดมาเซ่เดี๋ยวจะตัดเงาให้ดูปึ๊บนี่คือกอมันเริ่มจากเงาหายซะละพอดูนี่นี่ถ้าด่างนี่อันนี้ได้หลายหลายข้อนะ1 2 3นี้เลยนะใช่โอ้ตัดแค่นี้มาแล้วไม่มีรากเลยต้องไปเริ่มใหม่ดูมีน้ำด้วยนะครับเวลาถ้าเราไม่มีน้ำนี่ก็เนาะนี่เป็นที่เก็บน้ำอย่างดีเลยหน่อเดียวเหลือเฟือนี่คือนอหนึ่งนะคนละนอก็พอได้ใจนะกอหนึ่งสิเห็นมีกอหนึ่งอย่างใหญ่นี่นะครับอีกก้อนหนึ่งหาทางขึ้นก่อนโอ้พอก้อนนี้บัลลัมทําแล้วโอ้โธ่ด่างเหลืองนี่โหอันนี้มีดอกแล้วนะดูใบนะครับตอนนี้นี่คือผลมันหรือเปล่าเสียดายอันนี้มากเลยนะครับกำลังยื้อๆอยู่อ่ะเซลฟี่ก่อนใหญ่มากหมดก็เยอะเออเยอะเยอะดูใบผมซะก่อนดูใบนี้ซะก่อนโอ้มีตั้ง3กอ4กอข้างบนนี่ใหญ่ๆนั่นเลยลองสิอันนี้ก็ไม่มีที่เกาะผมนะตัดก่อนให้ดูใบปึ๊บโอ้ครับสองกอก็เอาไปบ่ได้แล้วค่ะคนละกอไปแล้วแล้วก็เอาตั้งลุ่มเนาะอันนี้ปึ๊บดูใบนะครับฮึบโอเคจะไปปลูกนะครับเรา
แค่เอากอยขอหาที่ยึดเกาะก่อนช่วยครับอันนี้ไม่ต้องเอาลูกไปละจะลงไปแล้วขึ้นไหมก็ขึ้นก็จะมีที่บ้านที่มันเป็นได้แล้วแต่ใหญ่มากเอาไปยังไงวะใช่เลยที่ยึดเกาะก่อนไปซิทอัพมาแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อการนี้จะเกาะนี่แบกได้เลยอ่ะเฮ้ยโอ้หนักมากไหวตะหนักโอ้โยโยโยตัวใหญ่เลยนั่นเอายาวเหรอเสียบตัดอยากลองดูว่าได้แล้วต้นจากคนละคนเลยเขามาดูจากลงยังไงใช่ไหมลงได้ไหมตัวนี้โอ้น้ำน้ำเยอะจัดอันนี้แบกเลยนะครับที่ติดขาก็ติดมาโอ้ถึงไหนแล้วพอมีฝักอยู่ที่ตัวปะฝักมีดอะฝักมีดอะอันนี้เริ่มหนักละโอ้ใบไม่ได้ละต้องรอใบใหม่คันไม่มีดังให้เราหนักนะครับ
ไหนไปทางไหนแล้ววะยาวข้างล่างแหละแต่แค่อยากเดินมาหาแบบเขาเรียกอะไรนะใช่เผื่อมันฟลุกลงหอบลงที่นี่จ้ะตรงนี้เลยนี่นี่ดูดิใหญ่มากเลยเราก็ไปทำแพะก็ได้นี่เอาขอนใหญ่ใช่แล้วไปทำกอเล็กๆนะฝากหน่อยข้างบนนี่แบบเด็ดๆนั่นเลยอะไม่เบาเลยนะ